โดนสายตรงอีกแล้วครับก็อึดอัดใจแทนแล้วครับเนี่ยครับแล้วมีฮุกขวาด้วยโอ้โห นะครับถอยเลยครับคุณออกอาการแล้วนะครับ รวมเป็นชุดเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับโอ้ไม่ขอก็จัดให้ครับไม่ขอก็จัดให้ครับทั้งเข่าทั้งหมัดโอ้ล้มลงไปแล้วครับ After 3 rounds, we have a unanimous decision for the winner in the